หลายๆพื้นที่ก็มักจะมีเรื่องเล่าเสมอที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าที่ผมเองก็เคยเจอเรื่องราวแบบนั้นอยู่บ้างเหมือนกันคงต้องบอกเลยครับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะน่าเหลือเชื่อแต่สิ่งที่ได้เจอมากับตัวเองก็ทำให้ผมรู้สึกกลัวมากครับผมเป็นนายหน้าขายที่ดินซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นอาชีพหลักเพียงแต่ทำเป็นอาชีพเสริมที่คนสนิทหรือคนรู้จักของคนสนิทจะไว้ใจให้ไปเป็นตัวแทนซื้อขายที่ดินให้และได้มีการซื้อขายที่ดินแห่งหนึ่งเมื่อล่าสุดที่ผ่านมามันเป็นที่ดินที่ทำให้ผมพบเจอกับความหลอนอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยครับที่ดินที่ว่านั้นอยู่ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ซึ่งผมได้รับคำขอมาจากมาร์คเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่รู้จักกันมานานตั้งแต่สมัยเรียนเขาขอให้ผมช่วยลงไปดูที่ดินพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่จะมาทำการประเมินราคาซึ่งการประเมินราคาที่ว่านั้นก็ค่อนข้างจะมีราคาสูงพอสมควรอยู่ในหลักล้านถึงแม้จะอยู่ในทำเลที่ไม่ได้ดีมากนักก็ตามแต่เพราะเป็นว่าใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวหลายที่และอยู่ห่างจากถนนใหญ่ไม่มากจึงเหมาะแก่การขายให้กับคนที่หวังจะสร้างบ้านหรือที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวก็ได้หลังจากที่จบการประเมินราคาและทำเรื่องขายที่ดินแห่งนั้นแล้วก็มีคนติดต่อเข้ามาและให้ความสนใจอยากจะดูที่ดินแห่งนั้นเป็นจำนวนมากพอสมควรเลยครับเรียกได้ว่างานหลักของผมที่จะต้องทำงานส่งลูกค้าก็แทบจะไม่ได้ทำเลยทีเดียวเพราะต้องบินลงมาที่ใต้เพื่อพาลูกค้าดูที่ดินอยู่ตลอดถ้าถามว่าทำไมผมถึงยอมลงทุนบินไปกลับทุกครั้งก็คงต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายสักบาทครับแถมยังได้เงินมาอีกด้วยซึ่งมันก็เหมือนเป็นรายได้อีกทางที่เพิ่มเข้ามาทำให้ช่วงนั้นผมค่อนข้างจะมีเงินอยู่พอสมควรแต่ก็นั่นแหละครับถึงจะมีคนเข้ามาดูเยอะแค่ไหนแต่ไม่มีใครตัดสินใจที่จะซื้อที่ดินนั้นสักทีจนเวลาล่วงเลยเข้าสู่เดือนที่3ก็มีลูกค้ารายหนึ่งเข้ามาให้ความสนใจกับที่ดินผืนนั้นเป็นอย่างมากเพียงแค่เห็นในรูปเท่านั้นก็ดูเหมือนว่าเขาจะตัดสินใจซื้อเลยในทันทีให้ผมวางเงินครึ่งหนึ่งก่อนดีไหมลูกค้าที่นัดเจอกันในช่วงสายก่อนที่ผมจะเดินทางกลับได้พูดขึ้นนั่นทำให้ผมรู้สึกใจเต้นแรงขึ้นมาทันทีดูท่าทางแล้วก็คงจะเป็นคนมีเงินจริงๆเพราะแฟนสาวที่มาด้วยจะเรียกลูกค้าคนนี้ว่าเฮียทันตลอดเดี๋ยวยังไงผมขอคุยกับเจ้าของที่ก่อนนะครับแล้วจะติดต่อคุณไปผมบอกออกไปด้วยความเกรงใจก่อนที่จะแยกย้ายกันและไม่ลืมที่จะแลกข้อมูลการติดต่อกับเฮียทันไว้ถึงแม้จะรู้สึกดีที่ดูเหมือนว่าที่ดินที่พยายามจะขายมาตลอดภายใน 2-3 เดือนนี้จะขายได้แล้วแต่อีกใจหนึ่งผมกลับรู้สึกไม่สบายใจที่จะได้ขายมันและในความเป็นจริงแล้วเราคงจะใช้ลางสังหรณ์หรือความรู้สึกมาเป็นเหตุผลในการหยุดขายไม่ได้หรอกครับทันทีที่ผมเดินทางกลับถึงกรุงเทพก็รีบโทรหาเพื่อนทันทีซึ่งมันเองก็ดีใจมากที่จะมีคนซื้อที่ดินสักทีมึงอยากจะเจอกับคนซื้อก่อนไหมนั่นเป็นคำถามที่ผมถามออกไปด้วยความรู้สึกว้าวอนมากๆเพราะลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบเจอหน้าคนซื้อในตอนที่ไม่ได้นัดมาเซ็นเอกสารสักเท่าไหร่เหมือนกับว่ามันคงเสียเวลาไม่งั้นจะจ้างนายจ้างมาทำไมมึงจัดการเลยเดี๋ยวกูไปตอนเซ็นเอกสารทีเดียวแล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดเอาไว้จริงๆมันทำให้ผมหงุดหงิดเล็กน้อยเพราะหลังจากที่คุยกันในวันนั้นก็ใช้เวลาอยู่เกือบอาทิตย์กว่าที่ผมจะได้เจอกับเพื่อนคนนี้ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องเจอกันและที่เรานัดเจอกันนั้นก็คือบ้านของมันเองที่อยู่ภาคใต้ในครั้งนี้ผมบินลงไปโดยออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดซึ่งเป็นวันพฤหัสส่วนในวันศุกร์ก็จะเป็นการเจอกันทั้งสองฝ่ายโดยมีผมเป็นคนกลางในการอธิบายข้อตกลง
รวมถึงรายละเอียดทั้งหมดด้วยมาร์คมารับผมที่สนามบินหน้าตาของมันตอนที่ได้เจอกันดูไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นักเหมือนกับมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นซึ่งมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละครับเมื่อเช้ามีคนเจอกระดูกในที่ดินที่จะขายด้วยวะมาร์คพูดขึ้นระหว่างที่พาผมขับรถกลับไปที่บ้านผมเองก็ตกใจกับสิ่งที่มาร์คบอกเพราะมันไม่น่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในตอนที่กำลังจะมีการซื้อขายที่ดินแบบนี้ผมถามมาร์คว่ามีคนไปเจอได้ยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นจริงๆกันแน่ซึ่งคำตอบของมาร์คนั้นก็ทำให้ผมยิ่งตกใจหนักมากกว่าเดิมเมื่อกระดูกที่ได้ขุดเจอนั้นเป็นกระดูกของคนและไม่ได้มีแค่คนเดียวแต่ดูเหมือนว่าจะมีมากกว่า2 คนและเมื่อได้ลองไล่ถึงที่มากันแล้วมาร์คก็บอกกับผมว่าที่ดินที่เขาได้มาจากครอบครัวนั้นน่าจะเคยเป็นที่ดินที่เคยทำเป็นสุสานเก่าของครอบครัวและบรรพบุรุษของเขามาก่อนสถานการณ์แบบนี้จึงไม่ค่อยดีนักถ้าเกิดเฮียทันหรือคนที่จะซื้อที่ดินรู้เข้าอาจจะเปลี่ยนใจไม่อยากซื้อเลยก็ได้เพราะที่ดินแห่งนั้นเคยเป็นที่ที่ใช้ฝังศพคนมาก่อนขอร้องล่ะกูอยากได้เงินจริงๆมึงช่วยกูเถอะนะคำขอร้องของมาร์คสร้างความหนักใจให้กับผมเป็นอย่างมากถึงเราจะสนิทกันแค่ไหนแต่การปิดบังความจริงเพื่อแลกกับเงินทองนั้นมันก็น่าหนักใจมากกว่ากูจะให้มึง2 เท่าจากที่ตกลงกันไว้เลยกูอยากขายจริงๆมึงก็รู้ว่ากูต้องใช้เงินคำพูดของมาร์คเป็นคำพูดที่เห็นแก่ตัวมากครับและเพราะจำนวนเงินที่มากทำให้ผมเองในตอนนั้นก็หน้ามืดตามัวไปด้วยเช่นกันและยอมที่จะปกปิดความจริงสุดท้ายมาร์คมันก็ขายที่ดินให้กับเฮียทันไปจนเรียบร้อยแต่ยังไม่ทันที่เงินจะเข้ากระเป๋าระหว่างที่กำลังเดินทางกลับเพื่อนำเช็คไปขึ้นเงินผมกับมาร์คก็ประสบอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำในขณะที่กำลังขับรถกลับจากการเซ็นสัญญาผมกับมาร์คมีอาการบาดเจ็บพอๆกันแต่ผมกลับฟื้นตัวได้เร็วกว่าส่วนมาร์คมันกลับยิ่งมีอาการแย่ลงกูว่ากูไม่ไหวแล้วมาร์คบอกกับผมตอนที่ผมแวะไปเยี่ยมมันที่โรงพยาบาลผมมองดูสภาพของมันที่นอนอยู่บนเตียงแล้วก็อดสงสารไม่ได้บอกตรงๆว่าตอนนั้นผมไม่ได้คิดเลยครับว่าจะเป็นเพราะเราได้ขายที่ดินของบรรพบุรุษของมาร์คให้กับคนอื่นไปโดยที่ไม่ทำพิธีหรือทำให้มันถูกต้องอีกทั้งกระดูกที่เจอคนที่รู้เห็นก็ถูกปิดปากด้วยเงินทั้งหมดรวมถึงตัวผมด้วยคืนนั้นผมนอนเฝ้ามาร์คทั้งคืนเพราะมีความรู้สึกบางอย่างหรือจริงๆแล้วก็คือผมคิดว่ามาร์คกำลังจะจากไปก็เลยอยากจะใช้ชีวิตกับเพื่อนสนิทเป็นพิเศษซึ่งมันก็ช่วยให้ครอบครัวของมาร์คได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านกันบ้างมึงนอนพักผ่อนนะมีอะไรก็เรียกกูได้ตลอดกูนอนอยู่ใกล้ๆนี่แหละพูดเสร็จผมก็เอนตัวนอนลงบนโซฟาก่อนจะหลับตาลงไม่นานผมก็หลับไปจริงๆจนกระทั่งรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคนกำลังคุยกันผมค่อยๆลืมตาขึ้นด้วยความงัวเงียเพราะอยากรู้ว่าเป็นใครที่กำลังคุยกันอยู่ในใจก็คิดว่าอาจจะเป็นพยาบาลกับหมอหรือเปล่าแต่พอลองคิดดูอีกทีว่ามันดึกแล้วจะเข้ามาทำอะไรกันไม่ให้คนไข้ได้พักผ่อนทันทีที่ผมลุกขึ้นนั่งและมองตรงไปที่มาร์คก็ทำให้ผมตัวแข็งทันทีเพราะมีใครก็ไม่รู้ซึ่งมีมากกว่า10 คนกำลังยืนล้อมเตียงมาร์คเอาไว้แต่ละคนนั้นดูแก่มากและที่สำคัญคือไม่มีใครเท้าติดดินเลยสักคนเดียวตอนนั้นผมขนลุกไปทั้งตัวเลยครับเกิดมาก็เพิ่งจะได้เจอผีหรือวิญญาณเป็นครั้งแรกผมพยายามมองไปที่มาร์ค
ซึ่งมันก็หันหน้ามามองที่ผม หน้าตาของมันดูตกใจแบบสุดๆพยายามจะอ้าปากพูดแต่ก็ไม่มีเสียงดังออกมาก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหูเอาที่กูคืนมาต้องยอมรับเลยครับว่าผมนั่งฉี่ราดอยู่บนโซฟานั่นเลยทั้งกลัวทั้งเสียขวัญเพราะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือร่างของคนแก่10 กว่าร่างค่อยๆเลื่อนตัวเองขึ้นไปบนตัวของมาร์คดิ้นไปดิ้นมาคล้ายกับว่าถูกทับจนหายใจไม่ออกไม่นานเครื่องจับชีพจรก็ดังขึ้นจนส่งสัญญาณไปแจ้งให้กับพยาบาลได้รู้เสียงฝีเท้ากำลังวิ่งมาซึ่งได้ยินมาแต่ไกลมาร์คเองก็ยังคงดิ้นไปมาอยู่บนเตียงไม่ยอมหยุดผมเองก็ได้แต่นั่งนิ่งและมองดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวพยาบาลวิ่งเข้ามาพร้อมกันถึง3 คนรวมถึงหมอด้วยหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้สติอีกเลยรู้เพียงแต่ว่าทั้งหมอและพยาบาลวุ่นวายกันมากเพื่อจะช่วยให้มาร์คกลับมาหายใจอีกครั้งแต่สุดท้ายมาร์คก็ไม่กลับมาผมที่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดก็ไม่ได้พูดอะไรมากได้แต่เพียงบอกกับทุกคนว่าผมทำอะไรไม่ถูกผมเห็นมาร์คชักแล้วตกใจและรู้สึกเสียใจมากที่ช่วยเหลือเพื่อนไม่ได้ทั้งที่ความจริงถ้าผมไม่เอาแต่กลัวและตั้งสติรีบเรียกพยาบาลเข้ามามาร์คก็คงจะรอดแล้วแต่ผมก็แอบคิดอยู่ในใจว่ามันจะรอดจริงๆเหรอเพราะสิ่งที่ทำนั้นไม่ใช่คนหลังจากวันที่มาร์คจากไปแค่วันเดียวผมก็เริ่มเห็นเงาลางๆที่หางตาบ่อยมากขึ้นรู้สึกเหมือนว่ามีใครมาจ้องมองตลอดเวลาแล้ววันที่ไปงานศพของมาร์คผมก็เห็นมาร์คมันยืนร้องไห้อยู่ที่หน้าโลงศพของตัวเองด้วยมันร้องไห้และมองตรงมาที่ผมน้ำตาที่หน้าของมันไหลนองออกมาเป็นสายเลือดเสียงร้องไห้นั้นดังก้องไปทั่วในหัวของผมมันหลอกหลอนไปหมดซึ่งทำให้ผมไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่คุณนนท์เสียงเรียกชื่อของผมนั้นทำให้ผมหันไปมองและคนที่มายืนอยู่ข้างๆก็คือเอลูกน้องคนสนิทของมาร์คที่เป็นคนเจอกระดูกตอนที่เข้าไปเกลี่ยหน้าดินเอาที่ดินไปคืนเถอะครับเอบอกกับผมทันทีที่ผมหันหน้าไปตั้งแต่ขายไปก็ยังไม่ได้ใช้เงินเลยไม่ใช่เหรอครับรีบเอาไปคืนเถอะครับก่อนที่จะมีคนตายไปมากกว่านี้และผมก็ได้รู้ว่าพ่อของเอที่ไปช่วยในวันนั้นก็เสียไปเหมือนกันเหมือนกับว่าตอนนี้เจ้าของที่ดินผืนนั้นกำลังตามเอาคืนพวกเราทุกคนที่มีส่วนรู้เห็นและก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครจะเป็นคนต่อไปผมเลยตัดสินใจที่จะคุยเรื่องนี้กับภรรยาของมาร์คและเล่าให้ฟังทั้งหมดว่าเงินที่ได้มาจากการขายที่ดินคงไม่สามารถจะนำไปใช้ได้รวมถึงได้เล่าเหตุการณ์ที่ผมเจอจนตัวเองฉี่ราดและเห็นมาร์คในงานศพด้วยซึ่งภรรยาของเพื่อนผมเขาก็เชื่อครับเพราะเขาบอกว่ามาร์คไปเข้าฝันและผมก็ตัดสินใจทำถูกแล้วผมจึงติดต่อเฮียทันไปเพื่อเล่าความจริงให้ฟังทั้งหมดซึ่งมันก็เป็นปัญหาอีกอย่างเพราะเฮียทันแกเรียกเงินเพิ่มและผมก็ต้องจัดการเอาเงินของผมที่ได้มาเพิ่มกับจำนวนเงินของมาร์คไปแต่มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นครับถึงจะจัดการเรื่องเอกสารให้กลับมาเป็นของครอบครัวเพื่อนได้เหมือนเดิมแล้วอีกทั้งยังเสียเงินไปจำนวนมากระหว่างทางที่กลับจากที่ดินผืนนั้นที่ผมไปไหว้ก่อนจะเดินทางกลับผมก็ประสบอุบัติเหตุอีกครั้งและคราวนี้มันทำให้ผมเสียขาไป1 ข้างแน่นอนครับว่าผมเห็นเหล่าบรรพบุรุษแบบเดียวกับที่เคยเห็นในห้องพักคนไข้ตอนนั้นมายืนขวางหน้ารถขณะที่ผมกำลังเลี้ยวโค้งทำให้ผมตกใจและหักพวงมาลัยลงข้างทาง
ขาผมติดอยู่ในรถและมันก็ใช้การไม่ได้อีกเลยมันเหมือนกับเป็นการลงโทษที่ผมรู้ว่าไม่ควรทำแต่ก็ยังทำลงไปตอนนี้ผมเลิกเป็นนายหน้าขายที่ดินแล้วครับและกลับมาทำงานปกติอย่างที่เคยทำดีที่ผมยังมีชีวิตอยู่ถึงแม้จะไม่ได้สุขสบายเหมือนเมื่อก่อนแต่มันก็พออยู่ได้เหตุการณ์นี้มันสอนให้ผมเลิกคิดถึงแต่เรื่องของเงินและเลิกเป็นคนโลภมากอีกอย่างมันยังทำให้ผมเชื่ออีกด้วยครับว่าผีมีจริงของทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีเจ้าของนะครับถึงแม้ว่าเจ้าของอาจจะจากโลกนี้ไปแล้วแต่ถ้าเขาไม่ได้เต็มใจจะให้เราหรือเต็มใจให้แต่เรากลับเอาไปทำอย่างอื่นโดยที่เขาไม่เต็มใจก็ให้ระวังเอาไว้นะครับบางครั้งเขาอาจจะตามมาทวงคืนเหมือนกับที่ผมเจอก็ได้